ไม่มีเลยไม่มีจะเอาโอ้ยฝนบ่ตกคือมืออึ้งแห้งตากเนาะบัดนี้แห้งซะบ่นั่นอีปอบมึงเอ้ยกูเห็นทรงผมมึงนี่กูสิบ่กินแม่มจักเทื่อเลยแกงเห็ดไข่เอ้าเดี๋ยวไม่ได้ผีกองก้อยมาจะใส่กูเห็นเห็ดหูหนูจับอยู่น้ำขอมกูจิตตีนเตะติเล่นใครป่วยปะได้ก็คือบ่อยู่บ้านอยู่ซอยยังจะเอากันมานี่บ้านที่นั้นก็บอกไปโรงพยาบาลเอามาอย่างโรงพยาบาลน่ะมันมีหมอรักษามันไปแล้วเอาได้มันไปโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าหมอนัดให้ไล่ให้มันมานี่อีกอยู่โรงพยาบาลเขามีหมอรักษาขันไข้ขันป่วยมันตื่นไปมันมีแต่หมอลำมันบ่มีหมอรักษามันตื่นไปอยู่เนี่ยผู้ให้ตายแม่มึงแท้อีปอบฮะผู้ให้อยู่เบื้องหน้าดูว้ายังเตือนผู้ให้ก็จะไหวเลยอันจืดผู้ให้ผู้บันวันเมียอันจืดอันผู้ยูเทิงกับผู้ยูลากเดี๋ยวไผ่ผู้ให้ก็กันใช่ไม่ว่าเป็นมุดน้ำพ่อกันเนาะ5 ขวบคนอันนี้เฉียดจะหน้ามาเกิดตัวนี้ขอแน่ขอจักหน่อยเนี่ยขอยังเงินขอความผู้ให้นะโอ้ยขอจอมก้อยนี่ก็เอาเขาเว้าน้ำมึงนั่นน่ะมึงกับโอ้มันเว่งตายมึงแต่หันไปบุญนั่นไปเกิดจากตัวพ่อตัวแม่มามึงก็เห็นคนผู้ให้แบบไม่ยากหวยหนามันหนีจะหวยมันเอาคำขึ้นสัตว์โอ้ยจะได้ตุนเนาะให้จ่ายไปดิไม่ยังเลยผู้ให้จะสิได้กินพวกสลดเอาเขาก็ห้ามอันลาดก๋วยเตี๋ยวก็ใส่อยู่อุบาทไม่ยังผู้ให้แล้วว่าเราพิการนี่จังหันเอ้าเดี๋ยวพิการมองไหนนิ้วก้อยน้อยก็นิ้วโป้ไหมโอ้ยอิดปอกผักกินเฮ้ยผู้ใดพลาดนิ้วก้อยง่ายกว่านิ้วโป้เดียวเนี่ยโอ้ยก็เราหลงหมดมาสำรวจเมื่อไงในคนป่วยจะมาหลายอย่างไม่ยังโอ้ยสะโพกมันยางซ่าแล้ววะไม่ยังล่ะหัวเข้าขามันอยู่เนี่ยโอ้ยหัวเข้าก็อยู่ขาแล้วหัวเข้าบัดให้อยู่เดือพักอยู่เนี่ยเวลาเขาถามมึงคือบ่ปากบ่เว้าในอีอันเนี้ยนี่มึงนี่ขันบ่มีหูนี่กูว่ามันปลาไหลคักๆเลยกูว่าคือกบเอาขาจะไหนซะว่าคือแขนนั่นโอ้ยเอาก็จะได้ไม่หูข้างเดียวบัดนั่นข้างหนึ่งยูพีปาดมึงมาเบิ่งท่านนี่รู้จืดยังอ่ะตะงอนแม่มึงอยู่ทั้งหลังหมายคนแปลกให้กูถามมึงไงอีโลกสร้างอีโลกสร้างว่ามันจะซ้ำนี่ได้ยังไงไม่ยังว่าแปลกแต่มันเด็กลูกออกมาก็แปลกเป็นยังลูกเกิดมาจะได้จังมีหูฉี่น้ำเป็นโอ้เขาว่าอยู่ลูกพิการตัวพิการเดียวกันกับแม่มันดากมี2 เปียงอันให้กูถามมึงในแต่มึงเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มึงเนี่ยพ่อกับแม่เคยหยอกเคยจักเชือป่ะเอาบอลตอบกูอีกเจ้าก็สั่งถามไปทั่วทีบนกกระเบื้องเนี่ยเป็นยังจะไปสีก้าหยอกแต่ว่าเคยเห็นอยู่ดิเคยเห็นพ่อกับแม่แล้วหยอกอยู่เนี่ยป่ะมือนั่นไปดำหน้านี่อีนี่อยู่ในอูจะเกิดไม่อยู่บุญเป็นเด็กน้อยอยู่บุญแดงนั่นผู้แม่ไปดำหน้าเมื่อยแล้วขึ้นไปทั้งเตียงโอ้มันยังคือเถอะใช่มาเมื่อยแต่หัวสั่นยังไงหัวสั่นยังไงโอ้ยเนาะหอนงานมันนอนในอีปอบเลยหยอกลูกให้มีแห้งกันหนานางขางกูบับรถพีอูออกได้ไหมเดี๋ยวบางหนาลูกว่าจะว่าจ้าอะไรโอ้ลงจับสันใจตายจะเข้านะตายงอนควบผู้ให้ของลูกแต่ก็ว่าไปว่ามากูก็รู้ตัวมันอยู่ดอกสูเรื่องตัวได้ยังคนผู้ให้คนผู้ให้มันหังสิได้ดีเด้อมึงจะบอกนะได้ดียังเอาได้ดียังกูอ่านหนังสือพิมพ์มาเช้านี่ข้อลำหนึ่งเขาลงว่าประกาศรับสมัครนักแสดงที่หน้าตาขี้เหร่ที่สุดเอาไปเล่นละครกูก็ว่าอีนี่แล้วมันสิได้คนผู้ให้ได้ไปเล่นละครเล่นเรื่องหยังนี่หรือคนว่าโลดจะได้แล้วก็ว่าเทียงเอาหรอกไล่สาระโอ้ยกูบอกว่ามันเป็นใบหีปอบเจ้าก็ทักว่าเป็นบอกเป็น